ท่านนะครับก็ในนามมหาวิทยาลัยบุรพาก็ยินดีต้อนรับบริษัทดีแท็กไปเนี่ยกลับมาเลยออกไปราชาจะเป็นชาเรื่องนี้ว่าประเทศชาติเราจะได้แข็งแรงเพราะการที่ท่านมาช่วยมหาวิทยาลัยบุรพาเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นอกจากนี้เป็นในประเด็นที่เราควรจะได้รู้การที่สัญญาณเราควรจะทุกยูนิตของในสังคมเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจที่คล้ายๆกันได้ดำเนินการเลยมหาวิทยาลัยบุรพาเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ว่าไปเอื้อประโยชน์ให้แก่ก็หวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างดีแท็กแบรนด์และก็มหาวิทยาลัยบุรพาขอบคุณมากครับอะไรอยู่แล้วนะครับวันนี้ดีแท็กก็สนใจเข้ามานะครับผมก็ขออนุญาตกับกรรมการราชาได้มาก็เป็นของมหาวิทยาลัยก็ขอบคุณครับดีแท็กที่สนับสนุนหมดนะครับผมก็คือเป็นคนที่คอยเข้ามาช่วยเหลือมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทำให้ต่างก็คือว่าการจ่ายค่าบริการจะเป็นรายเดือนรายอะไรก็แล้วแต่ครับตรงนี้เรื่องของความสะดวกต่างเนี่ยไม่ทราบว่าทางดีแท็กเนี่ยได้มาบริการเรื่องนี้ในมหาลัยด้วยหรือเปล่าครับร้านที่อยู่ใกล้ที่สุดเลยก็คือที่ห้างแหลมทองบางแสนซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งวันนี้น้องแมเนเจอร์สาขาเองผู้จัดการสาขาก็มานั่งอยู่ที่นี่ด้วยแล้วนะคะตรงนี้ก็ขออนุญาตให้ใช้บริการสาขาที่ใกล้ก่อนแต่ว่าระหว่างนี้ผมบอกแจ้งแล้วควรก็ทำระหว่างการเซ็นด้วยนะครับระหว่างการเซ็นแยกกันนะคะจากนั้นก็แลก MOU กันค่ะก็ต้องแลกผมว่าไม่ต้องแลกจับมือดีกว่าจับมือยิ้มนานๆนิดนึงค่ะตอนนี้คือถามว่าเราขยายทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นมสวตรงองครักษ์หรือว่ามมหาสารคามอุบลอะไรพวกนี้ครับเราขยายทั่วประเทศครับก็คือที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าในการใช้งานของนักศึกษาเองเนี่ยในการจับใช้ในของในทางในพื้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยเนี่ยคุณภาพสัญญาณเนี่ยอาจจะได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าอันนี้คือจะเป็นการรับสัญญาณมาจากข้างนอกนะครับทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราติดตั้งสถานีฐานภายในของทางมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นการใช้ช่องสัญญาณในพื้นที่ของทางมหาวิทยาลัยเองนะครับเข้ามาครั้งนี้นะครับต้องเรียนให้ทราบว่าก็เป็นก็เรียกว่าเป็นความอย่างหนึ่งเนี่ยวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยเองก็อยากจะให้บริการทางด้านเทคโนโลยีกับนิสิตกับบุคลากรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยก็เรื่องเทคโนโลยีทาง IT ก็จะช่วยเสริมการเรียนการสอนแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันก็เรียกว่าเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิตในปัจจุบันนี้นะครับแล้วเราก็ยินดีที่ D-Tac เข้ามาให้บริการแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าลำเอียงว่าให้เฉพาะ D-Tac นะครับรายอื่นเข้ามาก่อนหน้านี้ AIS เข้ามาเราก็ยินดีนะครับแล้วก็ทุกรายที่เข้ามาเนี่ยเราก็ขอค่าตอบแทนในเรื่องของเงินสนับสนุนเงินวิจัยเงินทุนเพื่อให้เอามาช่วยในกิจการของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับก็สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะฮะเข้ามาเราก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเพราะว่าเราเน้นว่านิสิตที่อยู่ในนี้เนี่ยก็คงจะได้รับความสะดวกสบาย